ประเทศสเปนนับเป็นอีกหนึ่งดินแดนในทวีปยุโรปที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาเก็บงำความลับจากอดีตไว้มากมายการค้นพบทางวรรณคดีได้เปิดเผยให้เราเห็นถึงช่วงเวลานับตั้งแต่การเริ่มต้นตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในดินแดนแถบนี้วิถีชีวิตของคนโบราณอันน่าศึกษารวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ไม่เคยมีการเปิดเผยมาก่อนคลิปนี้อับดุลเฮทูบรวบรวม5การค้นพบทางวรรณคดีสำคัญของสเปนอันน่าตื่นเต้นโดยทุกการค้นพบไม่เพียงเล่าถึงประวัติศาสตร์ที่ถูกปิดบังไว้แต่ยังช่วยไขปริศนาวิถีชีวิตความเชื่อวัฒนธรรมของมนุษย์โบราณอันน่าติดตาม 1. สะพานใต้น้ำโบราณอายุ 6,000 ปีเกาะมายอร์กาเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศสเปนและมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 6 ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นเกาะที่มีทั้งภูมิประเทศที่สวยงามและมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเชื่อกันว่ามนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานที่นี่เมื่อประมาณ 4,400 ปีก่อนอย่างไรก็ตามได้เกิดการค้นพบใหม่ที่เปลี่ยนมุมมองไปจากเดิมเมื่อมีการค้นพบสะพานหินปูนที่จมอยู่ใต้น้ำในถ้ำซึ่งเมื่อวิเคราะห์จากแถบสีบนสะพานพบว่ามีอายุประมาณ 6,000 ปีนั่นหมายความว่ามนุษย์ได้ตั้งถิ่นฐานบนเกาะนี้เร็วกว่าที่เคยคิดไว้ถึง 1,600 ปีการวิเคราะห์แถบสีที่เรียกว่าวงแหวนอ่างน้ำหรือ Bathtub Ring แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นและการสะสมของแร่ธาตุแคลไซต์หรือตะกอนของแคลเซียมคาร์บอเนตในน้ำแถบสีนี้มีลักษณะคล้ายกับวงแหวนที่เกิดจากน้ำในอ่างอาบน้ำซึ่งทิ้งร่องรอยไว้เมื่อระดับน้ำลดลงซึ่งบ่งชี้ว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่จุดนั้นเป็นเวลานานอาจใช้เวลาหลายร้อยปีจนเกิดรอยดังกล่าวบนผิวของสะพานซึ่งนักวิจัยใช้เป็นหลักฐานในการศึกษาและกำหนดอายุที่แท้จริงของสะพานแม้ว่าการค้นพบนี้จะชี้ให้เห็นว่ามนุษย์อาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่าที่เคยคิดกันไว้แต่ก็ยังคงมีคำถามที่รอคำตอบว่าเพราะเหตุใดเกาะมายอร์กาจึงมีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ช้ากว่าเกาะอื่นๆในภูมิภาคใกล้เคียงอย่างเกาะไซปรัสและเกาะครีตซึ่งถือเป็นเกาะแรกๆในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่มีผู้อยู่อาศัยมาตั้งแต่ราว 9,000 ปีก่อนอย่างไรก็ตามมีการตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะเป็นเพราะเกาะมายอร์กาขาดสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตเช่นพื้นที่ทำการเกษตรจึงทำให้ไม่มีผู้คนเข้ามาลงหลักปักฐาน 2. ถ้วยทำจากกะโหลกศีรษะและการกินเนื้อมนุษย์การขุดค้นในถ้ำมาโมเลสซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศสเปนเผยให้เห็นซากศพมนุษย์จากหลุมศพโบราณอย่างน้อย12หลุมที่นี่เคยเป็นทั้งที่อยู่อาศัยและการใช้ฝังศพของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคหินใหม่จนถึงยุคสมฤทธิ์ตอนปลายโครงกระดูกที่พบทั้ง12ร่างประกอบด้วยผู้ใหญ่7คนและเด็ก5คนซึ่งถูกฝังไว้ในช่วง 5,000 ปีถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาลและเมื่อวิเคราะห์โดยละเอียดทำให้ทราบว่ากระดูกหลายชิ้นถูกทำให้แตกหักอย่างตั้งใจพร้อมกับมีการเปลี่ยนแปลงในท่อไขกระดูกและรอยขูดซึ่งชี้ให้เห็นถึงการสกัดไขกระดูกออกจากกระดูกและการขูดซ้ำๆเพื่อเอาเนื้อเยื่ออ่อนที่เหลืออยู่ออกนอกจากนี้ยังมีการพบกระดูกหน้าแข้งของมนุษย์ที่ถูกขัดและมีรอยบุ๋มซึ่งอาจถูกใช้มาทำเป็นเครื่องมือแต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามีหน้าที่อย่างไรแต่สิ่งที่น่าสนใจคือการค้นพบถ้วยที่ทำมาจากกะโหลกของมนุษย์เพศชายวัย 35-50 ปีซึ่งมีร่องรอยการขูดเพื่อเอาเนื้อออกและตัดด้วยเครื่องมือหินถ้วยที่ทำจากกะโหลกศีรษะส่วนล่างแบบเดียวกันนี้ยังพบได้ในแหล่งโบราณคดีหลายแห่งในทางตอนใต้ของสเปนโดยคาดกันว่าถ้วยกะโหลกเหล่านี้อาจเกิดจากความพยายามชำแหละชิ้นส่วนต่างๆของศีรษะเพื่อเข้าถึงเนื้อสมองเพื่อนำมารับประทานแต่บางอันมีร่องรอยการใช้งานในภายหลังหรืออาจใช้เป็นภาชนะสำหรับใส่เครื่องดื่มนักวิจัยยังไม่สามารถหาสาเหตุได้ว่าเหตุใดโครงกระดูกภายในถ้ำมาโมเลสจึงถูกนำไปใช้งานแทนที่จะถูกฝังไว้อย่างสงบหลังจากเสียชีวิตแต่จากหลักฐานที่คล้ายคลึงกันในถ้ำอื่นๆของไอเบเรียใต้ในช่วงเวลานั้นบ่งชี้ว่าสังคมมนุษย์โบราณมีความเชื่อและวัฒนธรรมเกี่ยวกับความตายที่คล้ายคลึงกันแม้ว่าหลักฐานที่ค้นพบจะสนับสนุนสมมติฐานในการกินเนื้อคนแต่คำถามที่นักวิจัยสงสัยคือผู้ที่นำกระดูกเหล่านี้มาใช้รู้หรือไม่ว่าเป็นโครงกระดูกของมนุษย์ผู้อื่นซึ่งนำไปสู่การวิเคราะห์ในแง่มุมเรื่องความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นและคนตายเพิ่มเติมเพื่อช่วยให้เข้าใจถึงแนวคิดและพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับความตายในสังคมโบราณ 3. ตะกร้าสำหรับล่าสัตว์
อายุ 9,500 ปีพบตะกร้าทอที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในยุโรปใต้ในถ้ำมูซิเอลากอสที่ตั้งอยู่ชายฝั่งของเมืองกรานาดาโดยถ้ำแห่งนี้เป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่มีเอกลักษณ์มากที่สุดในคาบสมุทรไอเบีเรียเนื่องจากภายในถ้ำมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมมีความชื้นต่ำและแสงส่องไม่ถึงทำให้สามารถรักษาสิ่งของจากธรรมชาติให้อยู่ในสภาพดีได้จากการตรวจหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสีชี้ว่าตะกร้านี้มีอายุย้อนกลับไปได้ในช่วงยุคหินกลางเมื่อ 9,500 ปีที่แล้วซึ่งเป็นหลักฐานโดยตรงที่แสดงให้เห็นว่ากลุ่มนักล่าสัตว์และเก็บของป่าในช่วงยุคนี้รู้จักวิธีสานตะกร้ากันแล้วซึ่งเดิมทีนักวิจัยเชื่อว่าการสานตะกร้าเป็นงานฝีมือของมนุษย์ที่เริ่มต้นในยุคหินใหม่แต่การค้นพบนี้ช่วยทำให้เข้าใจว่าผู้คนในยุคก่อนก็สานตะกร้าได้ด้วยเช่นกันโดยทั่วไปแล้วสิ่งของที่ประดิษฐ์ขึ้นจากวัสดุธรรมชาติจะย่อยสลายไปอย่างง่ายดายแต่ตะกร้าทอใบนี้ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์โดยเมื่อวิเคราะห์เส้นใยทำให้พบว่าตะกร้าถูกสานขึ้นมาจากหญ้าเอสปาโตซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ในแอฟริกาเหนือและสเปนที่ใบของมันมีความแข็งแรงและยืดหยุ่นสูงจึงทำให้ตะกร้าใบนี้ไม่ย่อยสลายไปตามกาลเวลาจนกลายเป็นเครื่องจักสานที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปใต้เท่าที่เคยมีการค้นพบมาทั้งยังเป็นตะกร้าที่เผยให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญด้านงานฝีมือซึ่งต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวและความเข้าใจในการเลือกใช้วัสดุจากธรรมชาติอย่างพิถีพิถันอีกด้วย 4. รองเท้าแตะหญ้าอายุ 6,200 ปีภายในถ้ำมูซิเอลากอสซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับที่พบตะกร้านักวิจัยยังค้นพบรองเท้าแตะหญ้าที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปใต้จากการวิเคราะห์อย่างละเอียดพบว่ารองเท้าแตะนี้ทำมาจากหญ้าเอสปาโตที่ถูกบดและน่าจะมีอายุย้อนกลับไปถึงยุคหินกลางเมื่อ 6,200 ปีก่อนรองเท้าแตะหญ้าที่พบในถ้ำมี2ประเภทซึ่งแบ่งตามเทคนิคการผลิตได้แก่ชนิดธรรมดาที่ไม่มีเชือกผูกรอบข้อเท้าและชนิดที่มีแกนกลางสำหรับผูกรอบข้อเท้าได้โดยมีเชือกเชื่อมต่อมาจากฐานของพื้นรองเท้าเพื่อคาดระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้รองเท้าแตะในถ้ำนี้ทำขึ้นมาจากเส้นใยพืชที่เก่าแก่ที่สุดและมีความหลากหลายที่สุดในยุคก่อนประวัติศาสตร์ของยุโรปโดยทั้งรองเท้าแตะและตะกร้าเป็นตัวอย่างของงานฝีมือที่ไม่เหมือนใครซึ่งไม่มีอยู่ในแหล่งโบราณคดีอื่นๆของชุมชนเกษตรในยุคแรกๆจากการศึกษาก่อนหน้านี้นักวิจัยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าสิ่งของที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นจากวัสดุธรรมชาติทั้งหมดในถ้ำมูซิเอลากอสมีอายุย้อนกลับไปได้ถึงเพียงแค่ยุคหินใหม่และถ้ำนี้ถูกใช้ในช่วงยุคหินใหม่ด้วยแต่หลังจากการค้นพบรองเท้าแตะหญ้าและตะกร้าจักสานของนักล่าสัตว์โบราณช่วยยืนยันว่าสิ่งของต่างๆและถ้ำแห่งนี้ถูกใช้งานมานานกว่านั้นตั้งแต่ยุคหินตอนกลางจนถึงยุคหินใหม่ตอนต้นการค้นพบเพิ่มเติมนี้เป็นการค้นพบครั้งสำคัญที่เปลี่ยนแปลงความเข้าใจทางโบราณคดีและวิวัฒนาการของเทคนิคการผลิตที่ซับซ้อนและความหลากหลายของวัสดุอินทรีย์ที่ใช้โดยนักล่าสัตว์และเก็บของป่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์ 5. การศึกษาทางพันธุกรรมเผยความลับมนุษย์ถ้ำมนุษย์เริ่มอาศัยอยู่ในถ้ำตั้งแต่ช่วงยุคหินเก่าซึ่งมีอายุประมาณ 2.6 ล้านปีก่อนถึงประมาณ 10,000 ปีก่อนและเริ่มเปลี่ยนมาตั้งถิ่นฐานนอกถ้ำในช่วงยุคหินใหม่อย่างไรก็ตามชุมชนชาวคริสต์ในสเปนยุคกลางที่เจริญรุ่งเรืองตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 6 จนถึงศตวรรษที่ 11 กลับเลือกที่จะอาศัยอยู่ในถ้ำที่อยู่ในโขดหินเรียกว่าลาสโกบัสทำให้เกิดคำถามในหมู่นักวรรณคดีว่าเหตุใดกลุ่มคนเหล่านี้จึงเลือกที่จะอาศัยอยู่ในถ้ำแทนที่จะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านทั่วไปซึ่งการศึกษาทางพันธุกรรมช่วยเผยให้เห็นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ทั้งความสัมพันธ์ต่อชุมชนและโรคที่พวกเขาต้องเผชิญนักวิจัยได้ศึกษาพบร่องรอยบาดแผลจากดาบที่ศีรษะของคน2 คนที่เป็นญาติกันซึ่งอาจบ่งชี้ว่าชุมชนนี้ถูกก่อตั้งโดยกลุ่มคนที่มีประสบการณ์ทางทหารและจากการศึกษา DNA จากโครงกระดูกของชุมชนชาวคริสต์ในสเปนยุคกลาง 39 คนผลการศึกษาแสดงให้เห็นถึงการผสมพันธุ์ในสายเลือดเดียวกันซึ่งเกิดจากการแต่งงานกันเองภายในกลุ่มและการวิเคราะห์ DNA ของชายในยุคแรกแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันโดยมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในโครโมโซม Y ซึ่งเป็นสารพันธุกรรมที่ถ่ายทอดจากพ่อสู่ลูกชายนอกจากนี้นักวิจัยยังพบแบคทีเรียชนิดที่ทำให้เกิดการติดเชื้อที่ผิวหนังในมนุษย์ในช่วงแรกของการตั้งถิ่นฐานในลาสโกบัสซึ่งแบคทีเรียชนิดนี้มักมีต้นกำเนิดมาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นหมูที่ป่วยเป็นโรคไข้หนังแดงและพบว่ามี DNA ของไวรัสฝีดาษซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไข้ทรพิษ
การค้นพบนี้ยังช่วยไขข้อสงสัยของโรคระบาดในอดีตด้วยหลักฐานชี้ว่าไข้ทรพิษอาจมีที่มาจากชุมชนชาวคริสต์ในสเปนและได้แพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆในยุโรปผ่านการเคลื่อนที่ของผู้คนในช่วงเวลานั้นเช่นการเดินทางของนักแสวงบุญการศึกษาทั้งหมดบ่งชี้ว่าช่วงเวลาที่ชุมชนนี้ถูกก่อตั้งตรงกับยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงและความวุ่นวายในหลายส่วนของยุโรปซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเลือกที่จะอาศัยอยู่ในถ้ำเพื่อความปลอดภัยจากการโจมตีหรือความไม่สงบการค้นพบนี้ช่วยฉายให้เห็นภาพชีวิตของชุมชนที่มีลักษณะเฉพาะซึ่งเป็นชีวิตที่ห่างไกลจากศูนย์กลางเมืองที่ทั้งโดดเดี่ยวและต้องเผชิญกับโรคระบาด